สวัสดีครับอันนี้เป็นวิธีการเตรียมดินในกระถางครับเดี๋ยวผมจะทำการซอยต้นกล้วยลงไปก่อนเนาะเราจะทำการสับใบลงไปก่อนนะครับแล้วก็มีปล่อยต้นนะนี่ครับซอยเป็นชิ้นเล็กๆเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุนะเดี๋ยวเราทำการซอยได้เลยโอเคเราทำการสับเรียบร้อยครับนี่เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะในต้นกล้วยจะมีแร่ธาตุต่างๆครับอันนี้คือที่สำคัญครับนี่ดอกกล้วยตรงนี้ตรงกลางมันจะมีสารจิบเปอร์ลีนนะปลูกผักบุ้งจีนหรือทำการหมักให้กับพวกตัวฝักยาวได้ในกระถางยางอันนี้ผมจะทำให้ปลูกผักบุ้งเดี๋ยวเรามาดูนะว่าความสวยงามแล้วก็ผลผลิตออกมาดีแค่ไหนนะเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผมรับชมติดตามดูตอนต่อไปได้เลยครับ